มีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะครับ น่ากลัวนะไม่ถึงเลยอ๋อไม่ถึงมีปาร์ตี้ทุกคนต้องเห็นหน้าผากเองแล้วแหละอุ้ยมันไม่ได้เอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมแต่วันนี้เนี่ยอิงไม่ได้มาพลิกหลังกล่องสกินแคร์นะครับอิงจะมาพลิกหลังกล่องแกดเจ็ตต่างๆแล้วก็วันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วยนะครับพี่อุ่นชนิสรานะครับแกฉันก็คืออยู่ในบ้านตัวเองแล้วน้องก็คือเปิดคลิปในบ้านตัวเองแล้วต้องเซอร์ไพรส์ทำไมเนี่ยกล้องหลักคือกล้องไหนก่อนกล้องนั้นจะบอกว่าทุกคนค่ะวันนี้มีมากมายเลยก็เดี๋ยวจะแบ่งครึ่งกันละกันเราจะทำไปเป็นตามธรรมชาติแล้วก็สับครึ่งกันใครอยากดูคอนติเนียพาร์ท1พาร์ท2ก็มาดูช่อง Diamond Gain เสร็จปุ๊บก็ไปดูพาร์ท 2ต่อแล้วก็คลิปขึ้นพร้อมกันไม่ต้องรอคอยไม่มีการแบบว่าทูบีคอนติเนียทั้งนั้นนะคะ เราไล่ดูทีละอันก่อนไหมว่าเรามีอะไรกันบ้าง เริ่มละกลัวอันนี้แพงไหมเนี่ยพี่อุ่นเรามาดูราคาต่อชิ้นด้วยดีกว่าเว้ยฉันมีบิน Amazon อยู่ฉันจำได้ทุกอย่างไม่มียี่ห้อแล้วผลิตที่ไหนอะเขาไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะนี่มัน FDA approve หรือเปล่าพี่อุ่นไม่รู้กูกดมาว่ะอ่ะ42 เหรียญ 99 not too bad not too bad อ่ะ43 เหรียญอุ้ยเหมือนเฟสชิลอ่ะใช่เฮ้ยมันดูดีนะเว้ยแบบแพ็กเกจจิ้งน่ะจริงๆแล้วมันคือเฟซชิลแล้วมาหลอกค่ะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีแสงเนี่ยมันเป็นความจริงในแง่หนึ่งนะอิงใช่ปะคือจริงๆแล้วการใช้ไลท์เทอราพีเนี่ยทุกคนมันมีความจริงของมันอยู่นะแสงสีฟ้าแสงสีแดงอะไรอย่างเงี้ยพวกตามคลินิกอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ในการช่วยแบบว่าฮีลเรื่องของการอักเสบของผิวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะคะอย่างอิงเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์นะครับแบบช่วงที่เป็นสิวหนักๆเนี่ยก็ไปทำไลท์เทอราพีแบบเนี้ยแหละที่คลินิกที่โรงพยาบาลนะมันช่วยปะช่วยนะแต่คือทำหลายครั้งแบบ 5-10 ครั้งแล้วก็มันจะเป็นแบบเหมือนเขาจะให้เรานอนลงไปใช่ป่ะแล้วมันก็จะเป็นเหมือนพี่แพ็คเคยไปทำเป็นไฟแบบเป็นโดมอย่างนี้เลยแล้วซึ่งมันสว่างมากต้องใส่แบบแว่นแบบ goggles เพื่อกันแบบความเสียหายแสงจริงๆแล้วว่ามันมีแสงหลายรังสีเนาะมันมีรังสีหลายประเภทแล้วแต่ละประเภทอะมันก็จะไป reach ชั้นของผิวที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็ลองไปปรึกษาหมอกันแล้วกันแต่ว่าอันเนี้ยก็คือไม่มีหมอใดๆทั้งนั้นเลยอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีแสงให้3 wavelength ก็คือเป็นแสงสีแดงแสงสีฟ้าแล้วก็แสงสีorange สีส้มซึ่งเท่าที่อ่านมาเนี่ยแสงสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยจะมีวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะนะแต่สีส้มไม่ค่อยได้ยินสีส้มไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าทีเนี้ยมันไม่ได้แค่ดูที่ว่ามันเป็นแสงสีอะไรมันต้องดูด้วยว่า irradiance ของมันคือเท่าไหร่หรือว่าความสว่างแบบ energy ที่เราได้รับจริงๆมันเท่าไหร่ได้สิแล้วทุกคนคือขาแว่นเขาไม่ได้เล่นๆนะเขามีแบบที่ซัพพอร์ตจมูกเด้อถ้าพูดถึงความสะดวกอะถ้ามันทำได้จริงเหมือนคลินิกอะหมายถึงว่าถ้ามันแบบ equivalent กันได้อะมันก็น่าสนใจนะแต่ไม่รู้สิเดี๋ยวอิงจะลองเปิดดูก่อนเพราะอิงกังวลว่ามันจะแบบความแรงไม่พออะเอาความแรงไม่พอใช่เพราะอย่างที่คลินิกอะอิงต้องใส่แบบ goggles เลยนะไม่ให้แสงมันเข้าตาแต่อันนี้คือแบบอย่างนี้เลยจำได้ว่าพี่แพ็คก็เคยไปทำเหมือนกันนะได้ว่ะอิงได้ว่ะฉันอยากเห็นสีมากตอนมันแบบลิดอัพขึ้นมาน้องอิงมาค่ะเริ่มแล้วทำอย่างนี้ได้เลยเหรอ yes นี่ตื่นเต้นว่ะโอเคอันนี้คือมันผ่าน FDA ใช่ไหมไม่รู้มันจะไม่ระเบิดใส่หน้าอิงใช่ไหมพี่อ้นไม่เบาเด้อได้เดี๋ยวนะเราจำได้ว่าเราเคยทำเลเซอร์เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วอะเราว่าแสงมันสว่างกว่านี้ค่อนข้างมากอิงว่าอันเนี้ยแสงมันดูมันอุ่นหรือมันอาจจะอุ่นเพราะว่ามันเป็นระยะที่ใกล้กับหน้าเราก็ได้ค่ะแล้วแบบเหมือนไอจากตัวเราอะเหมือนอุณหภูมิของตัวเราอะคือถ้าอุ่นมากเนี่ยมันจะไม่ดีเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็แบบพวกเมลาสมาอะไรเงี้ยย่าลงได้เคยดูกันไหมคะที่เขาบอกว่าให้ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นจัดน้ำเย็นจัดอย่าทำขอร้องน้ำอุ่นจัดอะผิวแหกเลยนะเธอแล้วก็น้ำเย็นจัดก็ใช่ว่าจะดีอะอุ่นว่าอุณหภูมิห้องประมาณปกติโอเคแล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวซูตติ้งป้าสีฟ้าจะเป็นเรื่องแอคนีครับเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวก็โอเคอะแต่ถ้า expect result ภายในครั้งแรกที่ใช้ก็อาจจะงงๆหน่อยเนาะอาจจะส่วนตัวนะอาจจะไม่ได้ expect result จากตัวนี้มากเท่าไหร่เพราะว่าไม่รู้ความแรงของแสงมันจะเข้าไปทำหน้าที่ได้หรือเปล่าอะเข้าใจก็คือขอไม่ให้คะแนนเพราะว่าไม่มีข้อมูล ถ้าใครสนใจเนี่ยลองทักไปถามที่บริษัทเขาได้นะเขาน่าจะให้ข้อมูลได้ว่า irradiance ของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ลองมา compare ดูแต่ว่าในแง่ของวัสดุต่างๆให้ดีนะวัสดุโอเคทีนี้ต่อไป finishing touch flawless
facial hair remover มองหาคนที่มีขน หาเหยื่อ at home solution เขาบอกว่า pain free เลยนะ contour around face ลดขนแล้วก็คอนทัวร์ด้วยเหรอ dermatologist approve คลินิกไหนเนี่ย คือพวกนี้เนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่ามันผ่าน FDA มาหรือเปล่าเนี่ยเราก็ลองเสิร์ช Google ได้นะ มันจะขึ้น เลข มาห จ ม ด ด แจ้ เลย ง ใช่ใช่ เฮ้ยแต่ว่าแพคเกจจิ้งอ่ะบอกเลยนะว่าวันนี้ประทับใจแพคเกจจิ้งของทุกๆอย่างมากๆเลยอ่ะ ชอบที่พี่อุ่นสังเกตแพคเกจจิ้งคือแบบปกติจะไม่ค่อยมีคนสังเกตแพคเกจจิ้งตลอดความที่เป็นผู้ ผู้ผ ผู้ ลิต ผลิต อะก็สังเกตเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเวลา ว่า ตรงนี้แบบปั๊ม มัน ยังไง ง่าย อะไร กว่า ยังไง อ่า สี แบ แบบ บ ว่า ราคาเท่าไหร่แบบกี่สีอะไรอย่างงี้ พอทุกคนรู้ไหมคะว่าบางทีเนี่ยสมมติถ้ามันเงากับไม่เงาเนี่ยคนละราคากันนะคะทุกคน มันช่วยอะไรบ้างครับเนี่ยเชี่ยน้องอิงเหมือนแบตเตอรี่อะโอ้โหโอเคแต่ชอบอันนี้ตรงที่เขาว่ามีเขียนระบุไว้อะในฐานะผู้ผลิตคนหนึ่ง ก็แบบมันมีเขียนระบุไว้หมดเลยอะว่าอันไหนต้องดึงอันไหนต้องพิวอันไหนต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ user experience มันง่าย ใช่ค่ะลูกค้าก็จะไม่ต้องมานั่งทำแบบเราเมื่อตะเกียบเน ใช่ อะปะ ใช่ขึ้น yes จะเรียนมะเนี่ยเอาขนฉันก่อนก็ได้ฉันกลัวว่าเธอเจ็บ น้อยอะ ไม่เอา เอาเลย ตะโกนเธอเจ็บอะเอาแล้วนะ รู้สึกอะไรบ้างพี่อุ่น nothing does it feel like anything is your hands good เป็นเหมือนบอลแพชเลย โอ้ my god มันเวิร์กอยู่นะเพราะคนอุ่นน้อยอุ่นเลยไม่เห็น but it's working หายไปกระจุ่มหนึงตรงนี้ เป็นความทรงจำระหว่างเราได้ไหมเอง เฮ้ยมันเวิร์ก เราเจนโททุกคนไม่เจ็บใช่ไหม ไม่รู้สึกเลย silky smooth ดี อะ นะดีอยู่นะ แต่มันก็เหมือนการโกนขนไหมนะก็คือการโกนขนแหละ อ๋อใช่มันก็เหมือนที่โกนขนแบบของผู้ชายที่มันจะใหญ่ๆ เหมือนแบตเตอ ข้างบ รี่ ใช่ไหม อะ อืม 20 เหรียญ19 เหรียญกว่าๆเอง คือเมื่อก่อนเองก็จะโกนขน ไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่โกนแล้วไปคลินิกเลเซอร์แทน ใช่เลเซอร์เวิร์ก ใช่ สุดเนาะมีความเจ็บเล็กน้อย อุ้ยเหรอ ทุกคนคะใช้กับตัวแต่ว่าจักรแหลอะไรอาจจะได้แต่ว่ากับผิวหน้าเนี่ยตะเกียรู้สึกได้ถึงความแบบว่ากระชากขนออกไป อ๋อโอ้โห นะคุณสมบัติของเขาก็คือมันเป็น built in light อ๋อ บิวอินไลท์ตอนแรกเราก็มีไฟทำไมคะก็ว่าจะได้มองเห็นขน อ๋อ จะได้มองเห็นขนโอเค อ่ะอิงให้ผ่านไหม อันนี้ไม่ให้ผ่านดีกว่ารู้สึกมันเป็นกิมมิคไปนิดนึงอะ โอเค มันก็ไม่ได้แพงแหละมันก็โอเคแต่ว่าคือแบบ18 karat gold อย่างเงี้ยแล้วก็คอนทัวร์อิงว่ามันแบบมากไปหน่อยนึงใช่ อันนี้เห็นบ่อยอ่ะอิงเอามาดูหน่อย โอ้ ดิ โหอันเนี้ยก็น่ากลัวนะ Olay Regenerist เป็นที่ล้างหน้า ต้อง มันเป็นที่ล้างหน้า Advanced Anti-Aging Facial Cleansing Brush มันน่าจะเรียนแบบ Clarisonic ปะ Clarisonic เป็นเหมือนเจ้าแรกที่ทำ ไม่รู้จัก ทำแบบเนี้ย มันคืออะไรอ่ะอิงเล่าให้ คื ฟัง อ หน่อย เขาเป็นเจ้าแรกที่ทำ brush แบบนี้เลย หัวแบบนี้เลย แล้วก็เมื่อไม่นานเพิ่งเจ๊งไปเพ อ้าว ราะว่า อ้าว จริงๆ คือ L'Oreal ซื้อบริษัทไปด้วย แล้วก็สุดท้ายแบบเจ๊ง เพราะว่า อ๋อ คนเขาใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันระคายเคืองมาก แล้วก็ยอดขายไม่ดี เพราะว่า dermatologist ออกมาแบบต่อต้านเยอะ ก็มันก็รุนแรงอยู่นะ23.24 เหรียญนะแต่อันนี้แอบดูแบบอ่อนโยนกว่า Clarisonic ที่เคยใช้นะ 768 บาทเนี่ยที่ อ๋อไม่ สั่ง แย่เลย นี่ เพราะ Clarisonic แบบหลายพันนะ อันนี้คืออิงเคยลองใช้ปะของอียี่ห้อเนี่ยอิงเคยลองใช้ ของ ปะ ของอันเนี้ยไม่เคยใช้แต่ของ Clarisonic อะเคยใช้ แล้ว อยู่ เป็นไง แดงระคายเคืองมาก เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็ได้ คือหัวแปรงพวกเนี้ยปัญหามีอยู่ 2 อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือหัวมันอะสะสมแบคทีเรียได้เยอะ ยิ่งห้องน้ำเราชื้นๆเนี่ยมันเป็นแบบแหล่งเพาะแบคทีเรียเลย คนเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้กันเดี๋ยวนี้เนี่ยจะเห็นเป็นพวกหัวซิลิโคนมากกว่าเนอะแบบพวก Foreo ใช่อุ้ยแต่ Folio โอเค Foreo โอเค อันนั้นโอเคม นี่เหมือนว่า Folio สปอนเซอร์เลยนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่า Folio แบบอุ่นว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ make sense ที่สุดแล้วอะใช่แล้วมันสะอาดกว่าอันนี้เยอะ ปัญหาที่ 2อะคือมันแรง ปัญหาตอนเนี้ยคือใส่แบตไม่ได้เนี่ย อุ้ยมันแบบมันใส่ยากมากเลยว่ะยิ่งใครความดันต่ำในหน้ามืดแล้วใส่อะโอเคอุ้ย เราจะมาลองใช้กับโฟมล้างหน้าที่แบบว่าดีที่สุดในพศนี้นะคะเพราะพศของอิงยังไม่ออกเดี๋ยวน้องอิงจะมีสกินแคร์ออกมาด้วยทุกคนอยากให้เราติดตามกัน ขอลองแบบไม่มีโฟมละวิธีใช้ก็คือคลึงเลยเหรออิงก็คือล้างเลยทำไมคนถึงคิดมุกหน้ารูปที่ชั้นที่ 2เห็นป่ะจะมีซูเฟ่อยู่ อันนี้ ที่ คือ develop อยู่ใช่ไหม ใช่คือจริง ๆ แล้วว่าทุกคนอันนี้ไม่ได้จะขายของนะแต่ขออนุญาตมืออิงได้ปะอันนี้คือซูเฟ่ของเราที่เสร็จแล้วแหละกำลังจะขายเมษาลองถูมันเป็น exfoliate แบบบางมากๆมันเป็นแบม อันนี้ มันเป็นแบมบูพาวเดอร์บางๆแค่เนี้ยเราก็ยังนั่งคิดแล้วคิดอีกมันจะออกมาเป็นเหมือนแบบเยื่อทิชชู่แบบบางๆไม่มีกลิ่นค่ะแค่เนี้ยเราก็คิดแล้วคิดอีกว่าถ้าเกิดว่าใช้กับหน้าเนี่ยมันโอเคไหมเข้าใจปะอันนี้คือเราก็ให้คิดแบบเราถึงเขียนไว้ข้างกระปุกเลยว่าใช้แค่ 1-3 ครั้งต่ออาทิตย์ก็พอแล้ว อุ๊ยแต่อันนี้อิงว่าอ่อนโยนมากพี่อูนไม่น่ามีปัญหาหรอก ในขณะที่
แล้วมันเขียนว่าใช้ได้ทุกวันปะ ถ้าไม่เขียนเนี่ยน่าจะ assume ว่าใช้ทุกครั้งที่ล้างหน้า อู้ It's a good feeling นะ มันรู้สึกดีแต่ไม่อยากเอาบนหน้าน่ะ มันเป็นสำหรับอิงเป็น one of the worst forms of physical exfoliation น่ะคือการผลัดเซลล์ผิวแบบใช้เครื่องมืออะซึ่งอิงไม่ค่อยแนะนำอยู่แล้วนะครับอิงจะแนะนำเป็นแบบให้ใช้ chemical exfoliation แทนพวกแบบกรดอ่อนๆนะครับมันจะค่อยๆสลายเซลล์ผิวได้ดีกว่าการใช้พวกเครื่องพวกนี้ใช่ แล้วก็ใช้มือก็พอแล้วทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าจะหาแบบอยากได้เครื่องล้างหน้าจริงๆก็ไปดูพวกแบบกลุ่มซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เนาะ ใช่ใช่ ก็ไม่ผ่านมากๆเลยค่ะ มากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ความรู้สึกที่เราน่ะขอสักคนหนึ่งได้ปะปุ๊บมา อยากให้รู้ความรู้สึกอ่ะ คือมันนุ่ม แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่านุ่มและแรงอย่างเงี้ยดี แต่ว่าจริงๆมันควรจะอ่อนโยนกว่านี้มากๆเลยทุกคนไม่แนะนำค่ะ อันนี้เขามีไม่รู้คืออะไร lifting mask แบบนี้มาว่ะ อันนี้คือยี่ อินกิเดียนเฮ้ยมีอินกิเดียนหมายความว่ามันมีสกินแคร์อยู่ข้างในอะเองเฮ้ยโอเค โอเค แต่อันนี้เหมือนไม่ได้แบบเขียน ingredient ทั้งหมด list ตรงตามมาตรฐานด้วยนะ เพราะว่าแบบวิตามินซีไงก็แค่เขียนวิตามินซีเลย คือ เพราะ ไม่ได้บอกว่าเป็น ปกติ ตัวไหนเนาะ ปกติวิตามินซีถ้าเป็นอินกิเดียนแบบเนี้ยค่ะเขาจะไม่ได้เขียนว่าวิตามินซีต้องๆแบบนี้นะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่า คือจะลองบนหน้าเลยเหรอ อ้าวต้องลองไหมลองไหมลูก You can leave the mask on for up to 8 hours ใครจะมีเวลาเยอะขนาดนั้น แต่เขาบอกมีไอ้ทองๆนี้อยู่บนห เขา น้า บอกว่าให้ใช้แบบ 20-30 นาที แต่ว่าแปะไว้ได้เลย 8 ชั่วโมง ก็คือข้ามคืน แล้วส่วนผสมไหนที่ทำให้มีวีไลน์น่ะ Seago Sand Extract มันคืออะไรก็ไม่รู้อะทองเหรอ ไม่เคยได้ยินส่วนผสมนี้ Seago มาก่อน Sand Extract มาก่อนเลยค่ะ เราแปะยังไงอ่ะ มันไม่มีวิธีเลยอ่ะ อ๋อ โอเคเหน็บหูไว้อย่างนี้ แล้วเราก็หรือว่าเราจะเกี่ยวก่อน อ๋อเอาแล้วค่อยเกี่ยวก่อนเนอะแล้วค่อยเกี่ยวหู ใช่เนี่ยในความคิดของเราก็เกี่ยวอันนี้ไว้ก่อนหรือเปล่า มันยากขนาดนี้อยากเข้าคลินิกเถอะนี่น้องอิงเขามีรูปเด้อ Clean your face apply the mask ได้เลยค่ะพี่ พี่บอกอะไรหนูทำหมดเลยค่ะ ได้ค่ะ 1 2 นี่ไงอุ้ยเข้าใจแล้ว ที่มันเป็นวีไลน์น่ะ พี่ไม่เกี่ยวเลยอ่ะพี่โดนดึงอย่างนั้นเลยอ่ะใช่ ก็คือมันแล้วมันไม่ได้รัดคาง มันรัดหูค่ะคางไม่ได้ยกนะใช่คางอ่ะไม่ได้ยกขึ้นไป แต่หูกูเนี่ยจะปิดลงมาแล้วเห็นปะไม่ถึงอ๋อไม่ถึงมีปาร์ตี้อีกอ๋อไม่เอาเลย ยอม เข้าคลินิกก็ได้ทุกคน อย่าหน้าเดียวชิดบนท้องค่ะจบ พี่อุ้นว่ามันได้ผลจริงๆไหม ถ้าจากความรู้สึกเมื่อกี้อะใช้วิธีแบบนวดกระตุ้นก็อาจจะช่วยกว่า เช่นแบบสมมติเราอยากจะไล่น้ำเหลืองอะไรเงี้ยคือบางทีสาเหตุของการที่หน้าเราบวมแล้วมันไม่วีเชฟเหมือนเช่นอุ่นวันเนี้ยคือจริงๆวันนี้ฉันหน้าบวมอยู่นะรู้ปะเพราะว่ามีการบวมน้ำเกลือเล็กน้อยจากการผ่าตัดซึ่งเวลาบวมน้ำเกลือทุกคนเราไม่จำเป็นต้องหาโปรดักต์มาแอพพลายอะไรแบบนั้นก็ได้เราแค่ใช้วิธีแบบต่อมน้ำเหลืองของคนเรามันจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยน้องอิงหันข้างค่ะตรงเนี้ยค่ะเป็นบริเวณที่มีต่อมน้ำเหลืองเยอะใช่ไหมเราก็แค่แบบใช้นิ้วอ่ะแบบค่อยๆนวดแล้วก็ไล่มันลงมาก็ได้ เขาเรียกว่า lymphatic drainage ใช่ มันคือการเดรนต่อมน้ำเหลืองอะลิมฟาติกแบบซึ่งมันช่วยจริงๆ อันเนี้ยคือแบบเวลาเราไปกายภาพแบบเหมือนผู้ป่วยที่เขามีปัญหาแบบหายใจลำบากอะเขาก็จะมีวิธีซึ่งอูนเคยทำไปแล้วเดี๋ยวซักติ๊กบอกให้ดูนะคะ เราก็สามารถแบบเดรนมันลงไปได้แล้วคือพวกเนี้ยจริงๆมันก็อาจจะแบบถ้าทำแบบถนัดอะมันก็จะซูตติ้งก็รู้สึกดีแต่นี่รู้สึกว่ามันเกี่ยวหูมากกว่าดึงคางอะนึกออกปะก็คืออันนี้ก็คือ ไม่ผ่าน อ่ะตะกี้ที่เราพูดอันนี้เราก็สั่งมาจาก Amazon เหมือนกัน ซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถหาได้ตามร้านแบบร้านไทยอะเนาะ แบบร้านนวดไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเคยเห็นเขาใช้ สเกรปได้เด้ออย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเวิร์กสำหรับอูนเธอว่าเวิร์กไหม อิงว่าเวิร์กสำหรับเหตุผลที่พี่อุ้นบอกก็คือ lymphatic drainage ก็คือตอนเช้าเนี่ยตื่นมารู้สึกหน้าบวมน้ำก็โอเคเอาอันนี้ปัดนิดนึงก็ให้น้ำมันไหลลงมานะครับแล้วก็ไม่บวมน้ำ ใช้ซอฟต์ครีมเล็กน้อยเราก็จะบอกว่า เอาโลโก้ออกหน่อยให้ดู อ๋อโอเคใครเขาไม่เก่งพอไม่รู้นานเลย แล้วก็บอกว่ารีดอย่างนี้ได้ มันใช้นิ้วได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เราก็ชอบในศาสตร์ของพวกอัญมณีแล้วก็เอิร์บอะเหมือนสมมุติถ้าเราใช้เจดแบบเจดแท้ๆแบบหยกแท้ๆอะพวกหินพวกเนี้ยมันเป็นมินเนอรัลเนาะแล้วมินเนอรัลอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีผลต่อแบบว่า ความเรียบตึงแต่ว่างานวิจัยก็อาจจะไม่ได้รองรับ สำหรับอิงก็คิดว่าดีต่อใจแล้วกันสำหรับเราก็บอกว่า มันก็ช่วยนะในนี้นะแต่ถ้าอิงมองว่ามันดีต่อใจก็คือดีต่อใจ สีสวยๆอย่างนี้เนาะอิงเนาะ ใช่ประดับห้องน้ำก็สวย ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม คือถ้าใครงบไม่เยอะอย่างเงี้ย ก็ใช้นิ้ว ก็ใช้นิ้วก็ได้หรือว่าแบบเอาจริงๆใช้ช้อนอะเย็นๆใช่แล้วก็แบบมาแบบลูดหน้าอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน เรามีปัญหาของการใช้สปูนแช่เย็นเคยรู้ปะตู้เย็นก็คือมีกลิ่นแบบว่า อ๋อ
อุ๊ย โอ้โอ้ เป็นสปูนรสกุ้งอย่างเงี้ยน้องอิงว่าอุ๊ยสปูนที่จะผ่อนคลายอุ๊ย อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่อุ่น อันนี้น่าจะประมาณ10 เหรียญ อุ๊ยโอเคมาก 300 ต่อไปนะคะคือ Energy Beauty Bar ซิเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอัญมณี มันจะมีคำว่า Energy เกิดขึ้น ซึ่งแล้วแต่คนเชื่อนะว่าอัญมณีแบบนั้นเหมือนอันนี้คือ Rose Quartz สวยมาก โอ้ยอันนี้แพงไหมเนี่ย ดูราคาให้ อันนี้คือ rose quartz นะคะ ซึ่ง rose quartz เนี่ย หลักการของอัญมณีเขาจะบอกว่ามันช่วยเรื่องความรักอะไรอย่างนี้เนาะแบบว่ามันสวยนะ สวย อันนี้สวยเลย แล้วคือเขา ทำแบบคีปโทนตรงที่จับด้วยเนาะ แล้วมีอันนี้ด้วยนะอิง เฮ้ยอันนี้ของแบรนด์ที่เกาหลีแพงมากเลยอะ จริงเหรอ อ่ะอิงทายมาว่าเท่าไหร่ 50 เหรียญ 18 เหรียญ Battery not included what มันใส่ถ่านได้มุก อุ๊ยถ้างั้น18 เหรียญแล้วใส่ถ่านได้ด้วยนี่คือ impressive นะ มันสั่นอะยิงมัน ไม่แต่ว่ามันอาจจะเป็นการแบบว่า minor tap ปะเหมือนแบบเวลาเขานวดหน้าเขาก็จะแนะนำให้ทำอะไรอย่างนี้ปะ ซึ่งน้องคนเนี้ยก็คืออาจจะช่วยในการแบบว่าไม่ต้องสั่นด้วยตัวเองเฮ้ยแต่เราเคยใช้ของ Foreo มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีรูตรงเนี้ยแล้วมันก็แบบดึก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 เดี๋ยวแทรกรูปไปด้วยดึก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 อย่างเงี้ยซึ่งช่วย หรอ เพราะว่ามันคือโมชั่นของมือที่เราทำเองเราจะเมื่อยอ่ะมันเป็นโมชั่นแบบดึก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 อย่างเงี้ย ออกอะไรเลย ลองอุ้ยสั่นเลยอุ้ยสั่นเลยอย่าเอาไปใช้ใน purpose อื่นนะคะเอาไว้นวดหน้ากันนวดหน้านะคะใจ เขาบอกว่า tightens contours อุ้ยเดี๋ยวนะอิงเพิ่งฉีดโบท็อกซ์มา โอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้คือหน้าเบี้ยว ทุกคนคะอูนอ่ะก็ทำโบท็อกซ์เช่นกันซึ่งอูนไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์มาปีนึงแล้ว ซึ่งมันควรจะสลายไปหมดแล้ว แล้ววันที่ฉันกำลังจะคิดไปเติมโบท็อกซ์อ่ะคือวันที่แอดมิดดวงมันจะได้เจาะน่ะแต่เจาะอย่างอื่นแทนน่ะ อ่ะสมมติลองเปลี่ยนหัว อุ้ยอิงมันสั่นตลอดเวลาเลยอิงคิดดีไม่ได้เลย คิดดีไม่ได้เลยอ๋อนี่ไงมันคือ no it's supposed to be V line ป่ะ โอเคอิงจะปากไม่เบี้ยวใช่ไหม เฮ้ยสั่นถึงหูเลยอ่ะ ให้พูดเองว่าถ้าใครแบบจมูกตันอะน้ำมูกเยอะก็อย่างเงี้ยได้นะจริงๆมันได้นะทำความรู้สึกคล้ายๆตอนตรวจโควิด แต่ว่าเนี่ยค่ะเขามี อย่าดื้อนะเชี่ยมันดุมากเลยอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบกำลังคุมอะไรสักอย่างในแฮร์รี่พอตเตอร์มันกำลังดิ้นอะคือวันนี้ไม่มีอะไรง่ายสักอย่างเลยอะ แรงมาก วิแรงมาก คอนแทคเลนส์หลุด แต่ว่ามันช่วยจริงๆในแง่ของแบบเหมือนเมื่อเช้าหน้ารู้สึกว่าตันอยู่อะตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันไล่น้ำจริงๆค่ะทุกคนก็คือถ้าใครสนใจอุปกรณ์แล้วแบบไม่อยากใช้มืออะก็คือเวิร์ก ตรงเคลมที่เขาบอกว่ามันช่วยแบบ lifting ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอะไรเนี้ยมันอาจจะแบบเกินจริงไปนิดนึงอะแต่ว่า เข้าใจ ทางด้านแบบช่วยเคลียร์ ไล่ น้ำเนี่ยโอเค เคลียร์น้ำเหลืองเนี่ยตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าโล่งคอขึ้นนิดหน่อยเพราะแรงมากจริงเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้นิ้วก็เป็นน้องคนนี้ได้เย็นๆเพลินๆต่อไปค่ะทุกคน สิ่งนี้คือ lifting mask for face and chin line โอ้ V face เวอร์ไม่ต้องทำโบท็อกซ์แล้วค่ะคุณผู้ชม คือเขาแถมมาร์กอ่ะอันนี้ให้อิงดูส่วนผสมก่อน ตอนแรกฉันก็ดูฉันก็เห็นกลีเซอรินอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคมอง hydrating mask นะครับมีอะไรบ้างมี glycerin โอเคเป็น humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวเนาะ อ่าฮะ มี cereal alcohol มันจะเป็นเนื้อครีมนิดนึงนะถ้าให้อิงเดา ไปเลยค่ะอิง sweet almond oil อันนี้ก็เป็น emollient นะครับทำให้ผิวนุ่ม ครับ แล้วก็น้ำหอมจุกๆนะคะ พอฟูมบอกว่าเขียนมาเลยต้องโต 3-4-5 ตัววิน่ารัก Foxy Eye เหมือนกันนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการดึงหน้าไปในตัวเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Disney Princess Sheet Mask ของ Molecularity ที่มันจะออกเนี่ยไม่มีน้ำหอมอยู่แล้วค่ะ อันนี้ทายอินเก่งมาก เพราะว่าทุกอย่างไทยอินได้หมดเลย มีโปรดักต์เยอะมากจริงๆวิธีการก็คือสวมเข้าไปอุ้ยน่ารักว่ะ ทุกคนต้องเห็นหน้าผากเองแล้วแหละ อุ้ยมันมีคนเคยบอกว่าอยากเห็นหน้าผากน้อง มี อิง คนถามทุกวันว่า ขอดูหน้าผากได้ไหม น่ารักไม่เบาแต่เราก็เป็นคนหน้าตาดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาอะไรมามั่นไพ่ความมั่นอะเอาจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง มา เพราะว่าเฮดแบนอันเนี้ยมันไม่น่ารักพอค่ะ เราจะใช้อันนี้ไหม ไม่เอากลัวมันมีน้ำหอมเองอีพวกครีมขอไว้ที่หลังก่อน พี่คุณเป็นคนแพ้น้ำหอมไหมแบบ แพ้มากๆค่ะแต่ว่าทุกคนอุ่นจะบอกอย่างนี้มันมีหลายคนที่แบบว่าสมมติเจอแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็ใช้ไปเถอะจริงๆอะน้ำหอมมันไม่ได้แบบว่าร้ายแรงขนาดจะทำให้ผิวเราตายอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ไปเรื่อยๆสมมติเราไม่ได้เป็นคนที่แพ้น้ำหอมใช่ปะเหมือนแต่ก่อนตอนเด็กๆอะอุ่นก็ไม่ได้แพ้เราก็ใช้สกินแคร์ปกติได้เลยแต่เพิ่งมารู้ตัวอีกทีว่าแพ้ตอนที่แบบมันแพ้ไปแล้วอะ คือน้ำหอมเป็นอะไรที่แบบบางคนอาจจะใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้คือดีก็อาจจะแพ้ขึ้นมา
มาก็เป็นไปได้เหมือนกัน มันเป็นไปได้ค่ะ เพราะสุดท้ายมันก็คืออะเลอร์เจนอะ อันสีดำรู้สึกว่าจะเหมือนสีขาวเลยนะแต่ว่าแค่ใส่คาลินเข้ามาที่มันจะช่วยดูดซับความมันเล็กน้อย ส่วนใหญ่พวกมาสก์พวกนี้เขาก็จะสูตรใกล้ๆกันเนาะแล้วก็เปลี่ยนพวกแอคทีฟอะไรที่มันสำคัญนะคะแต่ว่าทรงดีมากคืออะในแง่ของบรรจุภัณฑ์นั้น ทุกคนเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันแบบเปิดมามันจะมีฟอยล์ข้างในใช่ปะโลกของสกินแคร์ส่วนใหญ่อะเขาก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าอลูมิเนียมฟอยล์โอ้ยขอบคุณค่ะเขาก็จะใช้อลูมิเนียมฟอยล์พวกเนี้ยค่ะเพื่อป้องกันการออกซิเดชันของครีมใช่ไหมส่องในแสงอะแสงมันจะไม่เข้ามาสาเหตุที่ทำไมต้องไม่ให้แสงเข้าครีมคะน้องอิงพูดไปค่ะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันอาจจะเกิดปฏิกิริยากับเนื้อครีมต่างๆได้นะครับทำให้มันแบบออกซิไดซ์หรือว่าเสื่อมสภาพเร็ว ใช่ ขึ้น แล้วเขาก็จะใส่ซองแบบเนี้ยแหละ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นวอเตอร์เมลอนกับราสเบอร์รี่เด้อ เฮ้ยอันนี้ดูดี อันที่ที่มากเลยเด้อ มันไม่ใช่ครีมหนาๆเลยเนาะอันนี้โอเคอยู่นะพี่วันอันนี้มันค่อนข้างแห้งนิดนึงนะแบบรู้เลยว่าถ้าแบบ อ่ะ เสียบ ส ตัว วิ แล้ว ช น่า ไหม จะ ส แห้ วิ ง ช อ๋อแต่เราแพ้เคลย์ด้วยบางคนใช้แล้วดีมากช่วยทำให้สิวแห้งอะไรเงี้ยแต่เราอะใช้ไม่ได้ใช้แล้วหน้าแห้งกึ๊บเลยอะ ปกติพี่อุ่นเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว ผิว ปะ แห้งค่ะอิงผิวแห้งปะ ผิวแห้งเหมือนกัน อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าน้องสีดำเนี้ยไม่แนะนำสำหรับคนผิวแห้งคนผิวมันอาจจะชอบ ใครสนใจก็เนี่ย Amazon นะคะ ได้ที่คาดผมพิจัสมินพร้อมกับมาร์คเนื้อนุ่มๆ ไปด้วยค่ะ ราคาเลขที่ออกคือ23 เหรียญว่ะแต่ว่ามันนี่ อ๋อมีอันนี้ อิงจะพูดว่าของลิขสิทธิ์แพงไม่ได้เอง คุ้มมากเขาได้อันนี้นะ จัสมินมันไม่แพงนั่นแหละเองรู้ไหมว่ากว่าที่แอนิเมเตอร์เขาจะครีเอทขึ้นมาเป็นแบบหน้าเป็นเราก็ต้องให้เขาเข้าใจไหม มือจะแตกแล้ว ทิชชู่เปียกเนี่ยไม่ใช่น้ำแล้วพี่แพ็คตอนเด็กๆอ่ะคือพี่แพ็คเป็นคนชอบทิชชู่เปียกมาก แล้วพี่แพ็คก็เอาทิชชู่เปียกมาเช็ดหน้าเลยสิเวลามันเปื้อนฉันก็บอกว่า ไม่ทุกคนแต่มันดีหมายถึงว่าในแง่ของการเช็ดมือเช็ดอะไรเงี้ยพี่แพ็คกับเมียเนี่ยพกเอาไว้เพราะว่ามันอ่อนโยนมากแล้วมันก็ไม่มีน้ำหอม ใช่มันดูอ่อนโยนจริงๆนะ แต่ว่าแค่อย่าไม่เช็ดหน้า อิงก็ไม่เช็ดปกติเป็นคนไม่ใช้พวกนี้เช็ดหน้าอยู่แล้ว ใช่ เพราะมันไม่ค่อยสะอาดแล้วก็อีกอย่างหนึงคือมันไม่ค่อยอีโคเฟรนลี่มันย่อยสลายยาก ก็จริงค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ใช้น้ำล้างแหละแต่ว่าวันนี้เราถ่ายกันเร็วๆนะคะ ก็ใช้ได้ ล่าสุดก็คือรีวิวมามิโกโกะแล้วหนึ่งเดี๋ยวไม่ต้องขายเลย ไม่รับสปอนเซอร์นะคะ แต่ถ้าส่งไม่ใช้ได้นะคะ เพราะว่าพี่แพ็คก็คือบอกเลยว่าเหมาทีเป็นลัง เรามาถอดมาพี่จัสมินก่อนเพื่อที่ โอเคครับดูเลยทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงสกินแคร์เลยเนอะแต่ว่าจะพูดถึงพวกแก๊สเจ็ตเป็นหลักนะครับก็ขอบคุณพี่อูนมากๆเลยนะครับที่มาไม่ใช่สิต้องบอกว่าอิงอะมาเยี่ยมบ้านพี่อูน ใช่ดีใจที่ได้เจออิงอะเพราะว่าหลายคนอะอยากให้มาเจอกันแล้วเราก็จริงๆคือก่อนอันนี้ไปกินข้าวด้วยกันมาแล้วรอบนึงก็คือคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ตลกมากคือ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างบนโลกเลยที่เรายังไม่ได้ทดลองกันนะคะก็ขอบคุณอิงมากที่แบบ แล้วคืออิงก็เป็นแบบสายเนิร์ดเหมือนกันแล้วพี่อูนก็แบบผมว่าก็เป็นสายเนิร์ดเหมือนกันก็เลยแบบคุย เวลาพูด รู้เรื่อง คุยก็คือ มาก บอกว่าวัสดุอะไรคะวัสดุอะไรคะอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ฝากช่องในวันเกิ ฝาก ด ติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอแนวนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ตามไปดูที่ช่องพี่อูนได้ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปอันนี้เนี่ยเราแบ่งเป็น2ตอนเนอะอันนึงลงช่องอิงแล้วก็อันนึงลงช่องพี่อูน ใช่ นะครับ ไปดูตอนจบก็คือแกดเจ็ตแต่ละอย่างไม่ธรรมดาขนาดเลยนะคะวันนี้ ไปกันก่อนเลย ก็ เนาะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้อิงแล้วก็พี่อูนมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอลาไปก่อนสวัสดี ขอบคุณ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย